ที่เดินทางกลับมาแค่อยากเห็นหน้าเธอแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหมอาจเป็นแค่ครั้งเดียวไม่มีครั้งต่อไปที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งใน